ย้อนกลับไปเมื่อเกือบ100 ปีก่อนณเมืองนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริการ่างไร้วิญญาณของชายผู้หนึ่งถูกพบว่านอนเสียชีวิตอยู่ในห้องที่ซึ่งประตูและหน้าต่างทุกบานถูกปิดล็อกอย่างแน่นหนาจากด้านในชายผู้นี้ถูกยิงเสียชีวิตครับแต่น่าแปลกเพราะมันไร้ซึ่งวี่แววของอาวุธหรือแม้แต่เงาของคนร้ายจนทำให้คดีนี้กลายเป็นคดีฆาตกรรมห้องปิดตายในตำนานที่ถูกเล่าขานมาจวบจนปัจจุบันมันเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้นกันแน่กับว่าให้เป็นในวันนี้อิซิดอร์ฟิงค์ปริศนาฆาตกรรมห้องปิดตายผมเชื่อว่าหลายท่านที่ชื่นชอบนวนิยายภาพยนตร์หรือแม้แต่การ์ตูนแนวสืบสวนสอบสวนน่าจะคุ้นเคยหรือเคยได้ยินคำว่า Lock Room Mystery หรือคดีฆาตกรรมในห้องปิดตายกันมาบ้างนะซึ่งคดีดังกล่าวคือคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นภายในห้องหรือสถานที่ใดที่หนึ่งที่มีการปิดล็อกทางเข้าออกทุกๆทางอย่างแน่นหนาจากภายในโดยไม่มีช่องทางที่คนสัตว์หรือสิ่งของจะผ่านเข้าออกได้เลยและทำให้เหตุการณ์ฆาตกรรมในลักษณะดังกล่าวกลายเป็นอาชญากรรมที่ดูเหมือนกับว่ามันจะเป็นไปไม่ได้และถ้าหากจะกล่าวถึงคดีฆาตกรรมในห้องปิดตายที่โด่งดังก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องราวของการฆาตกรรมอิซิดอร์ฟิงค์ที่ถูกขนานนามบนหน้าหนังสือพิมพ์ว่าเป็น Perfect Crime หรือการฆาตกรรมอันสมบูรณ์แบบซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปฟังเรื่องราวและร่วมกันไขปริศนาในวันนี้ผมขออนุญาตพาทุกคนไปรู้จักกับอิซิดอร์ฟิงค์กันก่อนนะอิซิดอร์ฟิงค์เขาเป็นคนโปแลนด์ครับโดยบ้านเกิดของเขาอยู่ที่แคว้นกาลิเซียแต่ได้ย้ายถิ่นฐานไปยังประเทศสหรัฐอเมริกาไม่นานนักหลังจากสงครามโลกครั้งที่1ซึ่งที่ดินแดนแห่งเสรีภาพนี่เองที่อิซิดอร์ได้ตั้งใจตรากตรำทำงานเก็บหอมรอมริบจนกระทั่งเขาสามารถเปิดร้านซักรีดของตัวเองได้ในที่สุดณบ้านเลขที่4 East 132nd Street ย่านฮาร์เลมนิวยอร์กโดยตัวร้านซักรีดของอิซิดอร์นั้นมันเป็นห้องที่ตั้งอยู่ที่ชั้นแรกของตึกแถวห้องเช่าแห่งหนึ่งฮะแล้วก็อย่างที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้ก็คือร้านของเขานั้นตั้งอยู่ในย่านฮาร์เลมซึ่งเป็นย่านชุมชนที่จัดได้ว่าค่อนข้างอันตรายและมีคดีอาชญากรรมพวกฉกชิงวิ่งราวปล้นทรัพย์อยู่บ่อยครั้งแถมตัวร้านซักรีดของเขาก็ติดอยู่กับถนนที่มีผู้คนเดินทางสัญจรไปมาอยู่เรื่อยๆบวกกับว่าในช่วงนั้นเป็นช่วงที่กำลังเข้าสู่ The Great Depression หรือภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ผู้คนตกงานความอดอยากแผ่ขยายไปทั่วทุกหย่อมหญ้าส่งผลให้จำนวนตัวเลขอาชญากรรมที่เกิดขึ้นภายในพื้นที่แห่งนี้เพิ่มสูงมากยิ่งขึ้นไปอีกด้วยเหตุนี้ตัวอิซิดอร์เองจึงต้องเพิ่มความระมัดระวังและมีการรักษาความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นไปด้วยเช่นกันไม่ว่าจะเป็นการติดเหล็กดัดที่หน้าต่างรวมถึงประตูทุกบานของเขาจะถูกปิดด้วยกลอนอย่างแน่นหนาหลายชั้นอยู่แทบจะตลอดเวลาและจะมีเพียงลูกค้าประจำบางรายหรือเพื่อนคนที่เขาสนิทมากๆเท่านั้นที่จะได้รับอนุญาตและสามารถเข้าไปภายในร้านซักรีดของเขาได้แต่ถึงแม้ว่าอิซิดอร์จะระแวดระวังตัวมากสักขนาดนี้เรื่องราวร้ายๆที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกับเขาอยู่ดีเพราะในช่วงเวลาราวๆ 4 ทุ่มของคืนวันเสาร์ที่ 9 มีนาคม ปี 1929 ซึ่งในขณะนั้นอิซิดอร์เพิ่งกลับมาถึงร้านซักรีดของเขาหลังจากที่นำผ้าไปส่งคืนให้กับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ปรากฏว่าในอีกไม่กี่นาทีต่อมาครับประมาณ 4 ทุ่มครึ่งล็อกแลนด์สมิธหญิงที่อาศัยอยู่ในห้องเช่าติดกันกับห้องของอิซิดอร์เธอได้ยินเสียงที่ดูเหมือนกับว่าอิซิดอร์กำลังทะเลาะแล้วก็มีปากเสียงกับใครบางคนอยู่และในจังหวะนั้นเองจู่ๆก็มีเสียงดังขึ้นซึ่งเพื่อนบ้านคุณสมิธคนนี้เธอเชื่อว่าเสียงดังกล่าวน่าจะเป็นเสียงปืนนะและด้วยความตกใจเธอจึงรีบตัดสินใจแจ้งตำรวจซึ่งในประเด็นที่เพื่อนบ้านคนนี้ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีข้อมูลจากหลายแหล่งที่บอกไม่ค่อยจะตรงกันนะบางแหล่งข้อมูลก็บอกว่าเจสมิธโทรไปแจ้งยังสถานีตำรวจบางแหล่งข้อมูลก็บอกว่าเพื่อนบ้านคนดังกล่าววิ่งไปแจ้งความที่สถานีตำรวจด้วยตัวเองบางแหล่งข้อมูลก็บอกว่าหลังจากตำรวจได้รับแจ้งก็รีบออกเดินทางมาจากสถานีตำรวจเลยหรือบางแหล่งข้อมูลก็บอกอีกว่าในคืนที่เกิดเหตุได้มีตำรวจบังเอิญลาดตระเวนอยู่ในแถวบริเวณที่เกิดเหตุนั้นพอดิบพอดีซึ่งตรงนี้ถึงแม้ว่าจะมีความแตกต่างกันด้านข้อมูลในวิธีการแจ้งความอยู่บ้างแต่สิ่งหนึ่งที่ทุกแหล่งพูดตรงกันเป็นเสียงเดียวแล้วก็เป็นข้อมูลชุดเดียวกันเลยก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งนำโดยอัลเบิร์ต เคทเทนบอร์นได้เดินทางไปถึงยังสถานที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็วมากๆชนิดที่ว่าไม่กี่นาทีหลังจากที่เพื่อนบ้านคนนี้ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันและทันทีที่เจ้าหน้าที่อัลเบิร์ตเดินทางไปถึงร้านซักรีดซึ่งเป็นสถานที่เกิดเหตุเขาก็ได้เคาะประตูหรือตะโกนเรียกแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับใดๆจากภายในห้องดังกล่าวเลยและจากการตรวจสอบสภาพที่เกิดเหตุโดยรอบพบว่าประตูทางเข้าร้านซักรีดนั้นล็อกและถูกใส่กลอนที่เป็นแบบสลักจากด้านในอีกทั้งที่หน้าต่างนั้นก็มีการติดเหล็กดัดอยู่ที่ด้านนอกและมีการลงกลอนอย่างแน่นหนาจากภายในเช่นเดียวกัน
โดยในตอนแรกที่เจ้าหน้าที่อัลเบิร์ตได้ตระหนักว่าประตูและหน้าต่างทุกบานซึ่งเป็นทางเข้าออกภายในห้องนี้ถูกปิดล็อกตายจากด้านในเขาจึงได้พยายามที่จะปีนแล้วก็เปิดหาทางเข้าห้องดังกล่าวผ่านหน้าต่างบานเล็กๆที่อยู่เหนือประตูที่เรียกว่า transom window ซึ่งเป็นหน้าต่างทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวนอนซึ่งต่างประเทศเนี่ยเขานิยมติดไว้เพื่อให้แสงเข้าและก็เพื่อความสวยงามซึ่ง transom window เหนือประตูทางเข้าร้านซักรีดดังกล่าวเป็นหน้าต่างและช่องเพียงช่องเดียวเท่านั้นที่ไม่มีเหล็กดัดถูกติดกีดขวางทางเอาไว้แต่แล้วเจ้าหน้าที่อัลเบิร์ตก็ได้พบว่าแม้หน้าต่างบานดังกล่าวจะไม่มีเหล็กดัดติดกีดขวางแต่มันก็ถูกตอกตะปูปิดตายอย่างแน่นหนาจากภายในอยู่ดีเมื่อเป็นเช่นนี้มันทำให้เจ้าหน้าที่อัลเบิร์ตนั้นไม่เหลือทางเลือกอื่นครับเขาจำต้องทุบกระจกหน้าต่างบานดังกล่าวและตัดสินใจให้เด็กชายคนหนึ่งที่อยู่แถวๆนั้นปีนลอดหน้าต่างบานเล็กดังกล่าวเข้าไปด้านในห้องเพื่อปลดล็อกประตูหน้าให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถเข้าไปในห้องดังกล่าวได้ซึ่งในส่วนนี้มันไม่มีข้อมูลที่ปรากฏออกมาอย่างแน่ชัดครับว่าเด็กชายคนที่ปีนลอดผ่านหน้าต่างบานนั้นเข้าไปเนี่ยเขามีอายุเท่าไหร่และเขาตัวเล็กขนาดไหนเมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในห้องดังกล่าวได้เป็นที่เรียบร้อยสิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ไปพบก็คือร่างไร้วิญญาณของชายผู้เป็นเจ้าของร้านซักรีดอิซิดอร์ฟิงค์ในวัย30 ปีที่นอนเสียชีวิตอยู่บนพื้นกลางห้องจากการตรวจสอบสภาพศพเบื้องต้นพบว่าเขาถูกยิงบริเวณหน้าอก2 นัดและอีก1 นัดบริเวณที่ข้อมือซ้ายครับนอกเหนือจากนั้นเจ้าหน้าที่ยังได้พบว่าที่บริเวณมือซ้ายของอิซิดอร์เนี่ยพบคราบเขม่าวดินปืนซึ่งบ่งชี้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่าเขาถูกฆาตกรยิงจากระยะประชิดและจากการตรวจสอบสภาพที่เกิดเหตุโดยรอบพบว่าที่ข้างๆศพของอิซิดอร์นั้นมีเสื้อผ้าของลูกค้าร้านซักรีดนะครับวางเอาไว้อยู่ประกอบกับเตารีดที่ใช้ภายในร้านเนี่ยมันยังคงร้อนและยังทำงานอยู่หลังจากที่เจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุโดยรอบแล้วพวกเขากลับไม่พบอาวุธปืนที่น่าจะเป็นอาวุธที่ใช้สังหารอิซิดอร์เลยนอกเหนือจากนั้นภายในห้องปิดตายที่อิซิดอร์นอนเสียชีวิตอยู่ก็ไม่ปรากฏร่องรอยลายนิ้วมือแฝงของบุคคลอื่นเลยครับนอกจากร่องรอยลายนิ้วมือของตัวอิซิดอร์เองทั้งยังไม่ปรากฏร่องรอยของการถูกรื้อค้นปล้นของไม่มีทรัพย์สินมีค่าใดที่อยู่ภายในห้องนี้ถูกขโมยไปรวมถึงเงินสดที่อยู่ในลิ้นชักแคชเชียร์ของร้านซักรีดและอยู่ในกระเป๋าของกางเกงของอิซิดอร์เองเนี่ยก็ยังคงอยู่ครบไม่สูญหายและเมื่อเราพิจารณาจากพยานหลักฐานแวดล้อมโดยรอบไม่ว่าจะเป็นลักษณะท่าทางของศพปืนที่ยังไม่ถูกค้นพบบวกกับตำแหน่งและลักษณะของบาดแผลชี้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่าอิซิดอร์ฟิงค์นั้นถูกฆาตกรรมโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สรุปคดีนี้ในเบื้องต้นว่ามูลเหตุชักจูงใจของคนร้ายที่ก่อเหตุฆาตกรรมในครั้งนี้ไม่ได้มีที่มาจากการปล้นหรือฆ่าเพื่อหวังทรัพย์สินแต่อย่างใดด้วยเหตุนี้จะมีคำถามหนึ่งที่เกิดขึ้นมาเลยครับว่ามูลเหตุชักจูงใจที่แท้จริงของคนร้ายที่ก่อคดีนี้เนี่ยคืออะไรกันแน่และอีกหนึ่งคำถามที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือคนร้ายที่ก่อเหตุฆาตกรรมอิซิดอร์ฟิงค์ในครั้งนี้เขาลงมืออย่างไรในเมื่อประตูและหน้าต่างทุกบานที่อยู่ภายในห้องนี้ถูกปิดล็อกอย่างแน่นหนาจากด้านในและเพื่อเป็นการหาคำตอบให้กับข้อสงสัยในประเด็นดังกล่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ทำการตรวจค้นห้องปิดตายนั้นอย่างละเอียดครับเพื่อที่พวกเขาเนี่ยจะหาประตูกลหรือช่องทางลับที่คนร้ายเนี่ยจะสามารถใช้แอบหลบซ่อนตัวหรือแอบหนีออกไปได้โดยที่ไม่มีใครเห็นหลังจากก่อเหตุฆาตกรรมแต่ในท้ายที่สุดแล้วหลังจากทำการค้นหาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่พบประตูลับช่องกลหรืออะไรที่น่าสงสัยเลยและในท้ายที่สุดหลังจากการเวลาผ่านล่วงเลยไป2 ปีตั้งแต่เหตุฆาตกรรมปริศนาในห้องปิดตายนั้นเกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ตำรวจ NYPD ก็ยุติการสอบสวนคดีนี้และยอมแพ้โดยเจ้าหน้าที่เอ็ดวาร์ด พรีมารูนีอธิบดีกรมตำรวจในขณะนั้นได้สรุปผลการสืบสวนสอบสวนคดีนี้ผ่านการให้สัมภาษณ์ทางรายการวิทยุรายการหนึ่งที่ WOR Radio ว่าคดีฆาตกรรมอิซิดอร์ฟิงค์นั้นเป็น insoluble mystery ซึ่งก็คือคดีที่ไม่มีวันไขข้อสรุปและปิดคดีได้นั่นเองและจบจนกระทั่งทุกวันนี้ผ่านการเวลามาเกือบ100 ปีครับก็ยังไม่มีใครรู้จริงๆว่าในวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คดีอาชญากรรมดังกล่าวถูกทิ้งไว้ให้เลือนหายไปตามกาลเวลาเหลือทิ้งไว้เพียงคำถามและปริศนามากมายที่รอการไขคำตอบฟังมาถึงตรงนี้พวกเรามี2 คำถามสำคัญที่ต้องไขคำตอบให้ได้แล้วนะฮะคำถามแรกเลยก็คือมูลเหตุชักจูงใจที่คนร้ายลงมือก่อคดีฆาตกรรมในครั้งนี้อีก1 คำถามสำคัญเลยก็คือคนร้ายใช้วิธีการใดในการเข้าไปทำร้ายและยิงอิซิดอร์ฟิงค์ในระยะประชิดถึงขนาดที่ว่ามีคราบเขม่าวดินปืนติดบริเวณมือซ้ายของเขาและนอกเหนือจาก2 คำถามนี้ก็ยังมีอีก1 คำถามสำคัญเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือหลังจากที่คนร้ายก่อคดีฆาตกรรมอิซิดอร์ฟิงค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาออกจากห้องปิดตายนั้นได้ยังไงในเมื่อมันถูกปิดล็อกจากด้านในทุกด้านเพราะมันมีบางแหล่งข้อมูลครับที่ได้ระบุว่าตัวบานพับของกระจกหน้าต่าง transom window นั้นนะฮะมันพังฮะแต่ไม่ปรากฏข้อมูลที่ชี้ชัดว่าตัวบานพับดังกล่าวเนี่ยมันพังตั้งแต่เมื่อไหร่พังตอนไหนและใครเป็นคนทำพังซึ่งถ้าหากคนที่ทำประตูบานดังกล่าวพังจริงๆทำไมตอนที่ตำรวจเดินทางไปถึงเนี่ยประตูนั้นมันยังถูกตะปูตีปิดล็อกจากด้านในอยู่ดีซึ่งถ้าหากคนร้ายในคดีนี้เลือกที่จะใช้ transom window เป็นช่องทางหลบหนีจริงๆ
มันก็น่าสงสัยนะครับว่าเหตุใดฆาตกรจึงเลือกที่จะปีนผ่านหน้าต่างบานเล็กๆเหนือช่องประตูที่สุ่มเสี่ยงต่อการที่จะถูกพบเห็นและเป็นจุดสนใจของประชาชนที่เดินทางสัญจรไปมาทั้งที่เขาสามารถเลือกเดินออกจากประตูโดยพิธีการปกติเนี่ยหลังจากที่ก่อเหตุฆาตกรรมฟิงค์เป็นที่เรียบร้อยเนี่ยแล้วก็ตีเนียนเดินออกมาปะปนกับฝูงชนได้ผมว่าเนียนๆออกมาแบบนั้นน่าจะเสี่ยงต่อการถูกจับได้น้อยกว่าซะอีกด้วยเหตุที่พฤติการหลายอย่างในคดีฆาตกรรมห้องปิดตายของอิซิดอร์ฟิงค์นั้นมันมีหลายสิ่งที่ผิดปกติครับจึงทำให้มีหลายๆคนเนี่ยตั้งข้อสันนิษฐานแล้วก็ทฤษฎีขึ้นมาเพื่ออธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้นโดยหลายคนได้พุ่งเป้าชี้ไปยังประเด็นที่ว่าณบริเวณนั้นมันคือย่านฮาเร็มครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของนิวยอร์กที่ขึ้นชื่อลือชาว่ามีอาชญากรรมเกิดขึ้นบ่อยครั้งและมีอาชญากรที่ชุกชุมยิ่งกว่ายุงบวกกับการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจในท้องที่ที่ชุ่ยถึงขนาดที่ว่าประชาชนต้องยกนิ้วอื่นนอกจากนิ้วโป้งให้และถึงแม้ว่าในปัจจุบันอัตราการเกิดอาชญากรรมในเมืองนิวยอร์กนั้นจะลดลงไปกว่า 80% แต่ที่บริเวณย่านฮาเร็มนั้นก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อ 80-90 ปีก่อนสักเท่าใดนักครับและด้วยเหตุที่อิซิดอร์ตั้งใจเลือกบริเวณย่านฮาเร็มเป็นที่ตั้งร้านซักรีดของเขาทำให้หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าหรือจริงๆแล้วอิซิดอร์ฟิงค์อาจจะไม่ใช่คนดีมือสะอาดประกอบสัมมาชีพสุจริตและตั้งใจทำงานเก็บหอมรอมริบทีละเล็กทีละน้อยอย่างที่หลายๆคนเข้าใจกันเพราะในช่วงปี 1929 ที่อิซิดอร์ฟิงค์เสียชีวิตนั้นมันเป็นช่วงยุคที่เรียกว่า Prohibition Era ในประเทศสหรัฐอเมริกาที่ในช่วงนานกว่าทศวรรษดังกล่าวในประเทศสหรัฐอเมริกาได้มีการออกกฎหมายห้ามผลิตนำเข้าเคลื่อนย้ายหรือจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตรงนี้จึงอาจเป็นไปได้ว่านอกเหนือจากการประกอบธุรกิจร้านซักรีดเล็กๆของอิซิดอร์แล้วเขาอาจจะมีกิจการเล็กๆลับๆโดยการเปิด Speak Easy Bar ลักลอบจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับลูกค้าคนสนิทของเขาสาระเร็ว Speak Easy Bar คำนี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยช่วงศตวรรษที่ 18 ครับใช้เรียกร้านขายเหล้าเถื่อนโดยที่มาของคำนี้เกิดจากเวลาที่จะชวนใครไปดื่มร้านเหล้าเถื่อนเนี่ยต้องแอบชวนแล้วเวลาเข้าไปในร้านแล้วเนี่ยต้องดื่มแล้วก็พูดคุยกันเสียงเบาๆจะดื่มด่ำเมาไม้ตะโกนโบกเวกเสียงดังโวยวายสนุกสนานแบบท่าช้างคาเฟ่เนี่ยไม่ได้นะฮะเดี๋ยวตำรวจรู้จะเกมเอาโดย Speak Easy Bar นั้นบูมขึ้นมากๆในยุค Prohibition Era ก็คือตั้งแต่ปี 1920 ถึง 1933 หรือที่เรียกกันว่า Dark Age ของนักดื่มชาวอเมริกันและมีการคาดการณ์กันว่าเฉพาะที่เมืองนิวยอร์กเมืองเดียวนะฮะมี Speak Easy Bar แอบลักลอบเปิดกันมากมายหลายหมื่นแห่งและในปัจจุบันกระแส Speak Easy Bar ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งในรูปแบบของบาร์ลับที่ไม่ลับดังนั้นหากอิซิดอร์ฟิงค์แอบลักลอบเปิด Speak Easy Bar และขายเหล้าเถื่อนจริงๆก็มีความเป็นไปได้สูงมากเลยครับว่าตำรวจจะรู้เห็นแล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยและในระหว่างการดำเนินธุรกิจสีเทาดังกล่าวฟิงค์และหุ้นส่วนอาจจะเกิดการผิดใจกันหรือมีความขัดแย้งด้านผลประโยชน์อะไรบางอย่างจนนำไปสู่ความตายของเขาหรือข้อสันนิษฐานต่อมาด้วยความที่เป็นย่านฮาเร็มก็จะเต็มไปด้วยผู้มีอิทธิพลแล้วก็มาเฟียหลายกลุ่มตรงนี้จะมีบางคนที่ตั้งข้อสังเกตว่าหรืออิซิดอร์อาจจะมีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องพัวพันกับมาเฟียผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นซึ่งสาเหตุที่ทำให้อิซิดอร์เข้าไปพัวพันนั้นอาจจะเกิดจากธุรกิจสีเทาที่เขาดำเนินการอยู่หรือจริงๆแล้วอิซิดอร์ฟิงค์อาจจะเป็นสุจริตชนที่เปิดแค่ร้านซักรีดและโดนกลุ่มมาเฟียแก๊งสเตอร์เข้ามาข่มขู่คุกคามโดยการบังคับให้จ่ายเงินเพื่อแลกกับการได้รับความคุ้มครองแต่ด้วยความที่อิซิดอร์นั้นเป็นคนที่ตั้งใจทำงานหนักและเก็บเล็กผสมน้อยเขาจึงไม่ยินยอมที่จะจ่ายค่าคุ้มครองดังกล่าวซึ่งนั่นอาจจะเป็นเหตุให้เขาถูกยิงจนเสียชีวิตนอกจากนั้นเรายังพบข้อมูลอีกว่าในช่วงปลายเดือนธันวาคมของปี 1928 ซึ่งก็คือเพียงไม่กี่เดือนก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุฆาตกรรมอิซิดอร์ฟิงค์นั้นนายกเทศมนตรีจิมมี่วอลเกอร์แห่งมหานครนิวยอร์กได้แต่งตั้งเพื่อนของเขาโกรเวอร์วันเลนให้เข้ารับตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งเมืองนิวยอร์กคนใหม่หลังจากที่ผบ.คนเก่าโดนปลดออกเนื่องจากทำตัวเลขในการปิดเคสคดีอาชญากรรมที่เกิดขึ้นภายในเมืองนิวยอร์กได้ไม่ดีนักแต่ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าโกรเวอร์วาเลนนั้นเขาไม่เคยดำรงตำแหน่งหรือมีประสบการณ์ในการเป็นตำรวจมาก่อนนะแล้วพอถูกผีจับยัดจับพลัดจับพลูให้เป็นผู้บัญชาการตำรวจนิวยอร์กเลยเนี่ยก็คงจะเดาผลที่เกิดขึ้นได้ไม่ยากนักครับซึ่งถึงแม้ว่าผบ.ตำรวจคนก่อนจะทำหน้าที่ได้ไม่ดีแต่โกรเวอร์นี่จัดได้ว่าแย่ยิ่งกว่าครับเพราะในช่วง3 เดือนที่เขาดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจนิวยอร์กเนี่ยมีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นถึง80 คดีแต่มีเพียงแค่คดีเดียวเท่านั้นครับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถสืบสวนสอบสวนจนปิดคดีและนำไปสู่คำพิพากษาของศาลว่าเป็นการฆาตกรรมโดยเจตนาได้ที่เหลืออีก79 คดีนั้นก็ถูกปล่อยค้างไม่มีความคืบหน้าใดๆบางเคสก็อ้างว่าพยานหลักฐานที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รวบรวมมานั้นมันยังไม่เพียงพอซึ่งคดีฆาตกรรมอิซิดอร์ฟิงค์ก็เป็นหนึ่งในนั้นตรงนี้มันจึงทำให้เกิดคำถามและข้อสงสัยขึ้นมาครับว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่เบื้องหลังคดีฆาตกรรมมากมายที่ตำรวจไม่สามารถปิดได้นั้นจะมีเรื่องราวของการทุจริตติดสินบนซุกซ่อนอยู่เล่นแง่ดัดแปลงตกแต่งจนทำให้รูปคดีถูกบิดเบือนและปิดไม่ได้ทำให้คดีฆาตกรรมธรรมดากลายเป็นคดีปริศนาในตำนานมาต่อที่อีกหนึ่งทฤษฎีกันครับ
อย่างที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้ว่าที่บริเวณข้อมือซ้ายของอิซิดอร์ฟิงนั้นนอกจากจะมีร่องรอยการถูกยิงแล้วณบริเวณมือของเขายังมีคราบเขม่าวดินปืนติดอยู่และนั่นบ่งชี้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่าเขาถูกคนร้ายยิงจากระยะประชิดเพราะฉะนั้นจึงน่าตัดความเป็นไปได้ที่ฆาตกรจะลอบยิงอิซิดอร์จากระยะห่างผ่านทางทันซอมวินโดว์หน้าต่างบานเล็กๆเหนือประตูไปได้เลยฮะซึ่งในประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างระยะห่างของการยิงกับจำนวนเขม่าวดินปืนที่ถูกตรวจพบได้บนบาดแผลนั้นผมขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งโดยปกติแล้วเวลาเราลั่นไกปืนเนี่ยฮะเข็มแทงชนวนมันจะดันเข้าไปซึ่งในนั้นเนี่ยจะบรรจุดินปืนอยู่ซึ่งเป็นพลังงานที่ใช้ดันหัวกระสุนออกไปนั่นหมายความได้ว่าในจังหวะที่เรายิงปืนออกมาเนี่ยสิ่งที่ออกมานั้นมันจะไม่ได้มีแค่หัวกระสุนเนี่ยแต่มันจะมีคราบเขม่าและสะเก็ดดินปืนที่เกิดจากการเผาไหม้ที่อยู่ภายในปืนนั้นออกมาด้วยและด้วยความที่เขม่าดินปืนนั้นมีลักษณะเป็นละอองฟุ้งออกมาและมีน้ำหนักเบาทำให้ระยะในการถูกพัดพาไปเนี่ยมันมีอยู่อย่างจำกัดและนึกภาพตามนะครับเวลาเรายิงถ้าอยู่ในระยะที่ใกล้มากๆเขม่าวดินปืนที่จะสามารถถูกตรวจสอบได้บนร่างกายของเหยื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณปากแผลเนี่ยฮะมันจะมีค่อนข้างเยอะและจะค่อยๆลดน้อยลงไปเรื่อยๆตามระยะห่างของการยิงซึ่งเจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์จะเอาข้อมูลดังกล่าวเนี่ยมาพิจารณาประกอบกับลักษณะของปืนลักษณะของกระสุนรวมถึงลักษณะของบาดแผลและทิศทางเพื่อหาข้อสรุปว่าบาดแผลดังกล่าวนั้นมันเกิดขึ้นจากปืนชนิดไหนและเกิดขึ้นได้อย่างไรและนอกเหนือจากคราบเขม่าวดินปืนที่ถูกตรวจพบได้ที่บริเวณมือซ้ายแล้วอีกหนึ่งข้อสนับสนุนทฤษฎีที่ว่าฆาตกรไม่น่าจะปีนไปยิงอิซิดอร์ฟิงจากทางทรานซอมวินโดว์ก็คือหากประตูร้านซักรีดของเขานั้นตั้งอยู่ติดถนนที่มีคนเดินทางสัญจรอย่างพลุกพล่านตลอดเวลาจริงๆมันก็คงเป็นไปได้ยากที่คนร้ายจะตัดสินใจปีนหน้าต่างขึ้นไปลอบยิงอิซิดอร์ซื่อๆแบบนั้นจากข้อมูลที่พวกเราได้ศึกษามานั้นทำให้พวกเราได้ทราบว่าด้วยความที่อิซิดอร์ฟิงนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างจะกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงินทองเรื่องความเป็นอยู่และความปลอดภัยทำให้เขาจะค่อนข้างมีอุปนิสัยเป็นคนรักสันโดษครับไม่ค่อยที่จะสุงสิงกับใครนะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเพื่อนน้อยแล้วก็ไม่ปรากฏข้อมูลว่าเขามีศัตรูใดๆแต่ก็มีบางแหล่งข้อมูลที่ได้ระบุว่าได้มีเพื่อนคนหนึ่งของอิซิดอร์ฟิงได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับคดีนี้ในประเด็นที่น่าสนใจมากๆเอาไว้โดยเขาได้เล่าว่าในคืนวันที่เกิดเหตุนะครับช่วงเวลาประมาณ 3:45 เขาได้แวะไปหาอิซิดอร์แต่ก็พบว่ามีชายหญิงคู่หนึ่งกำลังอยู่กับอิซิดอร์เพื่อขอซื้อชุดชั้นในมือสองซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของคนยุคนั้นครับที่เจ้าของร้านซักรีดเนี่ยจะนำเสื้อผ้าของลูกค้าที่เคยนำมาฝากซักมาฝากรีดเอาไว้แล้วก็ไม่ยอมมารับสักทีเนี่ยออกมาขายเป็นของมือสองและเมื่อเพื่อนคนนี้เห็นว่าอิซิดอร์เนี่ยน่าจะกำลังยุ่งอยู่เขาก็เลยไม่ได้เข้าไปรบกวนไม่ได้เข้าไปทักทายแล้วก็เดินทางกลับไปและสิ่งที่น่าสนใจก็คือจวบจนกระทั่งทุกวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังไม่เคยได้พบตัวหรือไม่เคยได้ทราบเลยว่าชายหญิงนิรนามคู่นั้นเป็นใครกันแน่และด้วยเรื่องเล่าจากปากของเพื่อนอิซิดอร์คนนี้นี่เองครับจึงทำให้เกิดทฤษฎีหนึ่งขึ้นมาเพราะมีหลายๆคนที่ตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับเพื่อนของอิซิดอร์คนนี้ว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่ว่าจริงๆแล้วตัวเขาเองนั่นแหละคือคนร้ายที่ลงมือสังหารอิซิดอร์ฟิงข้อสนับสนุนประการแรกเลยคือไม่เคยมีใครได้พบเจอชายหญิงนิรนามคู่นั้นจึงมีหลายคนมองว่าชายหญิงนิรนามคู่นั้นอาจจะไม่เคยมีตัวตนอยู่จริงๆแต่เป็นเรื่องที่เพื่อนของอิซิดอร์เนี่ยกุขึ้นมาเล่าเหตุผลประการต่อมาเลยก็คือด้วยความที่อิซิดอร์นั้นเขาจะเปิดประตูให้เฉพาะกับลูกค้าขาประจำคนสนิทหรือเพื่อนคนที่เขาไว้ใจมากๆเท่านั้นที่จะสามารถเข้าไปภายในร้านของเขาได้จึงมีคนที่ตั้งทฤษฎีว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่เพื่อนคนนี้หลังจากที่เข้าไปภายในร้านของอิซิดอร์แล้วเนี่ยก็เกิดการพูดคุยแล้วก็มีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันและความขัดแย้งดังกล่าวอาจนำไปสู่ความรุนแรงจนถึงขั้นที่เพื่อนคนนี้ชักปืนออกมายิงอิซิดอร์ถึง3 นัดก่อนที่เขาจะหนีออกจากห้องนี้ผ่านทางประตูปกติและด้วยความที่อิซิดอร์ซึ่งแม้ขณะนั้นจะถูกยิงที่หน้าอกถึง2 นัดแล้วแต่เขาก็ยังไม่เสียชีวิตในทันทีและด้วยความตกใจกลัวอิซิดอร์จึงใช้แรงที่เหลือเกือบจะเฮือกสุดท้ายนะครับพุ่งตัวไปปิดล็อกกลอนประตูหน้าจากด้านในก่อนที่จะมาล้มฟุบเสียชีวิตอยู่ที่กลางห้องคำถามที่อาจจะเกิดขึ้นต่อมาในทันทีเลยก็คือถ้าอิซิดอร์ฟิงถูกยิงที่บริเวณหน้าอกถึง2 นัดเนี่ยเขายังจะมีแรงมากเหลือพอที่จะวิ่งไปปิดประตูลงกลแบบนั้นได้อีกเหรอซึ่งคำตอบสำหรับคำถามนี้ก็ได้รับการยืนยันจากเซอร์ซิดนีย์สมิธพยาธิแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแล้วครับว่าแม้คนเราจะถูกยิงเข้าที่บริเวณหน้าอกแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าผู้ที่ถูกยิงเนี่ยจะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้หรือจะต้องเสียชีวิตในทันทีเพราะมีเหตุและปัจจัยอีกหลายประการเลยครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งที่ถูกยิงหรือขนาดและความรุนแรงของอาวุธปืนที่ใช้อีกทั้งยังมีบันทึกข้อมูลที่ปรากฏมาว่ามีคนคนหนึ่งครับเขาถูกยิงเข้าที่บริเวณหน้าอกแต่ยังสามารถลุกขึ้นแล้วก็วิ่งต่อไปได้ไกลอีกถึง25 ฟุตรวมถึงในต่างประเทศเนี่ยมีหลายๆคลิปเหมือนกันที่ตำรวจเนี่ยต่อสู้กับคนร้ายและยิงคนร้ายเข้าที่บริเวณหน้าอกนะฮะแต่ยังไม่สามารถหยุดคนร้ายได้และทำให้โดยส่วนตัวแล้วผมเชื่อว่านี่อาจจะเป็นคำอธิบายของคดีปริศนาในตำนานคดีนี้เพราะถ้าหากเราย้อนกลับไปในคืนวันนั้นลองนึกภาพตามผมนะอิซิดอร์ฟิงซึ่งกลับมาจากไปส่งผ้าเรียบร้อยด้วยความที่เขาก็กังวลนะในย่านฮาเร็มมันมีอาชญากรรมเกิดขึ้นเยอะเขาก็ปิดล็อกประตูและหน้าต่างทุกบานจากด้านในแล้วก็กำลังรีดผ้าอยู่และในจังหวะนั้นเองคนร้ายซึ่งเป็นฆาตกรซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะเป็นคนที่สนิทชิดเชื้อ
แล้วก็เป็นคนที่ฟิงค์เนี่ยน่าจะให้ความไว้ใจมาเคาะประตูฟิงค์จึงเปิดประตูแล้วก็ต้อนรับหลังจากนั้นอาจจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งจนนำไปสู่การชักปืนออกมายิงและในจังหวะที่ฆาตกรชักปืนออกมายิงอิซิดอร์ลองนึกภาพตามนะฮะ2 นัดอาจจะเข้าหน้าอกและอีก1 นัดเนี่ยอาจจะเป็นมือที่เขายกขึ้นมากันทำให้กระสุนเนี่ยโดนบริเวณข้อมือซ้ายของเขาและนั่นอาจจะเป็นเหตุให้ตำแหน่งของกระสุนเนี่ยไม่ได้เข้าจุดตายของอิซิดอร์ในทันทีซึ่งน่าจะสามารถอธิบายได้ว่าทำไมประตูและหน้าต่างทุกบานจึงถูกปิดล็อกจากภายในและสามารถอธิบายได้ถึงสาเหตุที่เจ้าหน้าที่ไม่ตรวจพบลายนิ้วมือของคนอื่นๆนอกเหนือจากลายนิ้วมือของอิซิดอร์เองอย่างไรก็ตามครับในคดีของอิซิดอร์ฟิงค์นั้นก็ไม่ต่างจากหลายๆเคสที่พวกเราได้เคยหยิบยกมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังที่ในท้ายที่สุดแล้วจะต้องชื่นชมการทำงานอันสุดแสนจะสะเพร่าและก็ชุ่ยของเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างในคดีอิซิดอร์เองยกตัวอย่างความชุ่ยประการแรกเลยก็คือในตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถเข้าไปในร้านซักรีดได้แล้วก็ได้ไปขอให้เด็กเนี่ยปีนผ่านทรานส์ฟอร์มวินโดว์เข้าไปในห้องดังกล่าวเด็กคนนั้นเป็นใครไว้ใจได้หรือไม่และสิ่งที่อันตรายที่สุดเลยก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจคนนั้นน่ะมั่นใจสักแค่ไหนว่าในห้องนั้นไม่มีคนร้ายซุกซ่อนอยู่จนอาจทำให้เด็กที่ปีนเข้าไปเนี่ยเป็นอันตรายและอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญเลยก็คือนั่นคือวิธีที่ดีที่สุดแล้วหรือที่จะใช้ในการเข้าไปในห้องดังกล่าวได้มันไม่มีการที่ดีกว่านี้ที่จะเข้าถึงสถานที่เกิดเหตุได้แล้วจริงๆใช่ไหมประการต่อมาเลยก็คือความระมัดระวังในการเก็บตัวอย่างพยานหลักฐานต่างๆในที่เกิดเหตุตรงนี้ขออนุญาตยอมรับเลยครับว่าโดยส่วนตัวแล้วผมไม่เชื่อนักว่าภายในห้องดังกล่าวนั้นจะมีเพียงแค่ลายนิ้วมือแฝงของอิซิดอร์ฟิงค์เพียงคนเดียวในเมื่อมันยังปรากฏข้อมูลว่าเขาอนุญาตให้คนอื่นคนที่สนิทเนี่ยเข้าไปภายในห้องนั้นได้อย่างน้อยมันต้องมีลายนิ้วมือคนอื่นติดอยู่ที่ประตูบ้างแหละทำให้ตรงนี้ผมมุ่งประเด็นไปที่ว่าอาจจะเกิดจากความสะเพร่าในการจัดเก็บพยานหลักฐานหรือเปล่าที่ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ตรวจพบลายนิ้วมือแฝงซึ่งนี่ยังไม่นับประเด็นเรื่องการทุจริตติดสินบนที่ผมได้เล่าไปก่อนหน้านี้นะครับและนี่ก็เป็นทฤษฎีต่างๆที่ถูกหยิบยกขึ้นมาเพื่ออธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้นในคดีของอิซิดอร์ฟิงค์นะฮะแต่โดยส่วนตัวแล้วผมมองว่าคดีของอิซิดอร์นั้นมันมีข้อเท็จจริงที่ค่อนข้างจะถูกบิดเบือนแล้วก็มีหลายแหล่งข้อมูลที่แตกต่างกันเยอะมากๆและเป็นคดีที่ถูกเล่าผ่านแบบปากต่อปากและถูกแบบแต่งเสริมเติมเรื่องจนข้อเท็จจริงเนี่ยมันถูกบิดเบือนไปอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นชื่อของเหยื่ออย่างอิซิดอร์ฟิงค์เองเนี่ยถ้าใครหลายคนสังเกตนะครับจะเห็นได้ว่าชื่อที่อยู่ด้านหลังผมที่บริเวณป้ายไฟเนี่ยมันจะถูกสลับสับเปลี่ยนไปหลายครั้งพอสมควรเลยลองกลับไปย้อนดูนะเหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าบางแหล่งเนี่ยก็สะกดว่าอิซิดอร์บางแหล่งก็สะกดเป็นอิซิดอร์ที่ไม่มีตัว e หรือแม้กระทั่งชื่อของคุณนายสมิธที่เป็นเพื่อนบ้านและเป็นพยานคนสำคัญในคดีนี้ก็มีการสะกดที่ไม่เหมือนกันหลายตอนหลายแหล่งนะและนี่ยังไม่นับประเด็นอื่นๆในคดีนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียงปืนครับที่บางแหล่งข้อมูลก็บอกว่าเพื่อนบ้านเนี่ยได้ยินเสียงปืนดังขึ้นบางแหล่งข้อมูลก็บอกว่าเขาได้ยินแค่เสียงคนทะเลาะกันไม่ได้ยินเสียงปืนจนนำไปสู่บางที่เนี่ยถกเถียงกันว่าปืนที่ใช้ในวันนั้นเนี่ยมีการติดเครื่องเก็บเสียงหรือไม่ซิริซ้ำหรือแม้กระทั่งดีเทลเล็กๆน้อยๆแต่สำคัญหลายๆอย่างของคดีนี้ที่มีหลายแหล่งที่พูดไม่ตรงกันและเราก็ไม่สามารถยืนยันและก็ชี้ชัดได้อย่างชัดเจนว่าแหล่งไหนที่น่าเชื่อถือมากกว่ากันแม้กระทั่งภาพถ่ายที่อยู่ด้านหลังของฉากนี้ฮะถูกนำมาใช้เป็นภาพประกอบในเกือบทุกๆแหล่งข้อมูลที่พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมในครั้งนี้โดยหลายแหล่งเชื่อว่ามันคือภาพถ่ายเพียงภาพเดียวของอิซิดอร์ฟิงค์แต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่เลยเพราะพวกเราได้ไปพบข้อมูลที่น่าตกใจเป็นอย่างมากว่าชายคนที่ปรากฏอยู่ในภาพที่ได้ถูกใช้อย่างแพร่หลายนี้จริงๆแล้วเขาไม่ใช่อิซิดอร์ฟิงค์โดยภาพถ่ายที่ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นอิซิดอร์ฟิงค์นั้นถูกถ่ายขึ้นมาในปี 1926 ครับในขณะที่ชายคนนี้กำลังอพยพไปยังประเทศสหรัฐอเมริกาโดยตากล้องผู้บันทึกภาพดังกล่าวมีชื่อว่าลูอิส ไฮซึ่งเขาเป็นนักสังคมวิทยาและช่างภาพชาวอเมริกันชื่อดังและในช่วงไม่ถึง10 ปีที่ผ่านมานี่เองครับเราเพิ่งจะได้ทราบชื่อของชายคนที่อยู่ในภาพนี้โดยเขามีชื่อว่าชาโลม นาดอฟเขาเป็นแรบบายครับซึ่งก็คือนักบวชหรือพระในศาสนายิวเกิดที่ประเทศซาอุดิอาระเบียและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆเลยกับประเทศโปแลนด์มาถึงตรงนี้สุดท้ายจริงๆแล้วขออนุญาตสรุปว่าทฤษฎีซึ่งเป็นความเห็นส่วนตัวของพวกเรานะฮะขออนุญาตย้ำว่านี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของพวกเราที่ได้อาศัยอ้างอิงพยานหลักฐานแวดล้อมต่างๆประกอบบวกกับข้อมูลที่พวกเราได้ศึกษาค้นคว้ามาเนี่ยพวกเราขออนุญาตนำเสนอทฤษฎีที่ว่าจริงๆแล้วในคดีฆาตกรรมอิซิดอร์ฟิงค์นั้นอาจจะไม่ได้มีความสลับซับซ้อนหรือดูเป็นเรื่องราวที่ไม่สามารถเป็นไปได้อย่างแท้จริงเพราะพวกเรามองว่าจริงๆแล้วในคืนนั้นอาจจะเกิดอะไรบางอย่างที่เรียบง่ายอย่างเช่นอิซิดอร์ฟิงค์ทะเลาะเบาะแว้งกับใครบางคนจนถูกยิงและหลังจากที่ฆาตกรหนีไปจากประตูเขาก็มาปิดล็อกประตูจากด้านในและทำให้เกิดคดีฆาตกรรมในห้องปิดตายปริศนานี้ขึ้นมาแล้วทุกคนล่ะครับคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นในคืนวันนั้นกันแน่ลองหยิบยกทฤษฎีขึ้นมาพร้อมอธิบายเหตุผลประกอบพิมพ์มาใต้คอมเมนต์เลยครับแล้วเราจะไปอ่านแล้วก็พูดคุยถกเถียงกันขอเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นคือคอมเมนต์อย่างประกอบเหตุผลถกเถียงกันอย่างปัญญาชนและใช้ถ้อยคำที่สุภาพ
เท่านั้นเองและถ้าหากใครอยากให้พวกเรานำเรื่องราวปริศนาเรื่องไหนมาช่วยไขคำตอบอีกสามารถพิมพ์คอมเมนต์แนะนำหรือว่าอินบ็อกซ์เข้าไปทางเพจของ The Common Thread ได้เลยครับและถ้าหากใครอยากจะแนะนำติชมพวกเราในเรื่องไหนหรืออยากให้เราปรับปรุงในเรื่องใดขอเพียงแค่อย่างเดียวเลยครับคนดีคนเดิมบอกพวกเราอย่างสุภาพเท่านั้นเองและถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้ยังไงกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมฟาโรห์และ What Happened ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ